พี่แกเก่งมากเลยค่ะนี่คือความสามารถพิเศษในการหักมุมเข้าซอยนะคะขนเรือเข้าซอยค่ะเรือสปีดโบ๊ทแกเก่งมากเลยนี่คือการขนเรือสปีดโบ๊ทเข้าซอยแคบๆนะคะพี่อันนี้คือเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนต้องใช้ความสามารถพิเศษมากๆเลยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ